ถึงคนเก็บตัวหรือคนที่เป็น introvert จะได้รับการยอมรับมากขึ้นแต่มักจะยังถูกมองว่าเป็นคนแปลกโดยเฉพาะในประเทศตะวันตกที่ชอบการเข้าสังคมเป็นหลักถ้าคุณไม่ล่าเริงไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอคนอาจจะมองว่าคุณแปลกหรือหนักกว่านั้นคือถูกมองว่าเป็นคนน่ากลัวอย่างน้อยนั่นก็คือภาพคนเก็บตัวที่เรามักเห็นในหนังในโรงเรียนหรือเวลาคนนินทากันแต่ตอนนี้คนเริ่มหันมาสนใจข้อดีของคนเก็บตัวกันมากขึ้นโดยเฉพาะในโลกออนไลน์มันทำให้คนเก็บตัวหลายๆคนสบายใจขึ้นที่รู้ว่าเราไม่ได้ผิดปกติที่ชอบอ่านหนังสือคนเดียวมากกว่าการไปปาร์ตี้การเก็บตัวไม่ใช่ข้อเสียแต่มันคือลักษณะพิเศษที่มีข้อดีซึ่งคนชอบเข้าสังคมไม่มีทางเข้าใจเลยคนเก็บตัวสามารถทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างและมีคุณค่ามากๆเราควรภูมิใจในตัวเองที่เป็นแบบนี้ในขณะเดียวกันคนเก็บตัวก็ต้องระวังข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากนิสัยของเราด้วยเช่นการชอบอยู่คนเดียวคิดเยอะชอบยกเลิกนัดหรืออาจจะขี้อายเกินไปและในพอดแคสต์นิววิรชัยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง4ข้อที่คนเก็บตัวต้องระวังกันนะครับข้อที่1อันตรายจากการคิดไม่หยุดหลายๆคนที่เป็นคนเก็บตัวชอบใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเองเพราะมักจะหาแรงบันดาลใจและตัดสินใจด้วยการคิดวิเคราะห์อยู่เสมอแถมยังมีจินตนาการสูงอีกต่างหากจุดแข็งเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ดีแต่ถ้าเรามีแนวโน้มจะมองโลกในแง่ลบจินตนาการของเราก็จะพาเราไปคิดวนเวียนแต่กับเรื่องที่เครียดการคิดหมกมุ่นซ้ำๆแบบนี้ส่งผลเสียอย่างมากเพราะมันอาจทำให้เรารู้สึกเศร้ารู้สึกวิตกกังวลจนส่งผลต่อชีวิตประจำวันได้ความสามารถในการคิดที่ลึกซึ้งเป็นเรื่องดีแต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมเราต้องรู้จักฝึกปล่อยวางความคิดและไม่ปล่อยให้ความคิดด้านลบมาเกินกินเราแน่นอนว่าการพูดนั้นง่ายกว่าการทำมากแต่มันเหมือนเป็นนิสัยที่ฝึกกันได้ต้องอาศัยความพยายามและมีเทคนิคเล็กน้อยวันนี้เลยมีเทคนิคง่ายๆมาฝากกัน3ข้อนะครับอันดับแรกต้องรู้ตัวก่อนว่าเวลาเริ่มฟุ้งซ่านหรือรู้สึกเครียดมากๆต้องพยายามดึงตัวเองกลับมาอย่าคิดต่อพูดง่ายๆคือต้องฝึกให้สติเรารู้ทันอารมณ์ตัวเองให้ได้ 2. ลองเบี่ยงเบนความสนใจถ้าปล่อยวางไม่ได้จริงๆให้หันไปทำกิจกรรมอื่นๆจะดีกว่าเช่นการออกกำลังกายฟังเพลงเดินเล่นหรือแค่นั่งพักหายใจลึกๆก็จะช่วยดึงเราออกจากวังวนของความคิดได้และ 3. ฝึกสมาธิเป็นประจำช่วยให้เราสงบไม่หลงไปตามความคิดที่ฟุ้งซ่านต่างๆพอจิตใจสงบเราจะคิดอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นและแนวคิดที่สร้างสรรค์ใหม่ๆก็จะผุดขึ้นมาเองลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับแล้วชีวิตเราจะสมดุลและมีความสุขมากขึ้นข้อควรระวังที่2นะครับคือระวังจะกลายเป็นฤาษีเก็บตัวหลายครั้งที่เรายอมรับว่าเราเป็นคนเก็บตัวและอาจภาคภูมิใจกับนิสัยนี้ด้วยซ้ำแต่อย่าให้คำว่า introvert มาเป็นตัวกำหนดทุกอย่างในชีวิตมากเกินไปบางทีเรารู้ว่าอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกสบายใจก็เลยใช้ข้ออ้างนี้จนไม่กล้าออกไปเจอผู้คนสุดท้ายเราจะพลาดโอกาสเจอประสบการณ์และมิตรภาพดีๆที่โลกภายนอกมีเยอะเลยนะครับถึงการอยู่คนเดียวจะเป็นนิสัยหลักแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีช่วงเวลาแห่งความสุขเวลาได้พบปะกับผู้อื่นบ้างการพยายามก้าวขีดจำกัดของตัวเองจะช่วยให้เราเติบโตมากขึ้นผมจึงอยากแนะนำให้ลองสร้างสมดุลให้กับชีวิตดูครับสำรวจด้าน extrovert ในตัวเราเองออกมาให้เขาออกมาได้โลดแล่นบ้างซึ่งทุกคนมีแน่นอนคนเก็บตัวหลายคนที่ประสบความสำเร็จก็เริ่มจากการพยายามทำสิ่งที่ตรงข้ามกับนิสัยหลักของตัวเองเช่นการพูดในที่สาธารณะการให้คำปรึกษาคนอื่นทำงานที่มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเยอะๆเราอาจพัฒนาฝีมือในด้านที่ถนัดน้อยกว่าจนเก่งกว่าคนที่ชอบเข้าสังคมโดยกำเนิดด้วยซ้ำที่เป็นแบบนี้เพราะคน extrovert มักสบายใจเกินไปไม่เห็นความสำคัญของการฝึกฝนทักษะเหล่านี้แต่สำหรับคนเก็บตัวอย่างเราพอตัดสินใจจะพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่เรามักมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดและสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้เสมอยกตัวอย่างเช่นถ้าปล่อยให้เลือกได้เองผมคงอยู่แต่บ้านวาดรูปเขียนหนังสือไม่คุยกับใครแต่ลึกๆแล้วมันสร้างความเหงาและโดดเดี่ยวเราไม่สามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ถ้าไม่มีความสมดุลในชีวิตดังนั้นผมจึงพยายามผลักดันตัวเองพัฒนาทักษะการสื่อสารการเข้าสังคมพูดคุยกับคนที่ติดตามงานหรือแม้แต่โค้ชคนอื่นๆและผู้ตามงานต่างๆเราต้องระวังกับดักนี้อย่ามัวแต่ชอบใช้ชีวิตแบบฤาษีเก็บตัวตลอดไปอย่าลืมว่าบางครั้งความสุขที่ยิ่งใหญ่อาจจะเกิดขึ้นเวลาที่เรากล้าก้าวข้ามความกลัวต่างๆ
อย่างที่ทิมเฟอร์ริสได้กล่าวไว้ว่าสิ่งที่เรากลัวจะทำมากที่สุดมักจะเป็นสิ่งที่เราควรทำมากที่สุดไม่ได้บอกว่าต้องเปลี่ยนตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับยังคงหาเวลาอยู่คนเดียวตามธรรมชาติบ้างแต่ค่อยๆลองพัฒนาด้านสังคมควบคู่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในชีวิตส่วนตัวหรือในหน้าที่การงานก็ได้ทำในแบบที่เรายังสนุกไปกับมันได้ครับและอย่างน้อยอย่าละเลยคนที่เรารักมีกลุ่มเพื่อนบ้างไม่ว่าจะเจอหน้ากันโดยตรงหรือสนทนาออนไลน์ก็ตามมนุษย์ยังไงก็เป็นสัตว์สังคมการปลีกตัวนานๆมีแต่ผลเสียต่อทั้งสุขภาพกายและใจครับข้อควรระวังที่3คือระวังคำแนะนำโลกสวยอย่างคำว่าจงทำในสิ่งที่รักคนเก็บตัวหลายคนเชื่อคำนี้แบบสุดโต่งและสุดท้ายกลับรู้สึกแย่ซะงั้นเรามาดูสาเหตุกันว่าทำไมหรือเพราะอะไรนะครับลองคิดดูนะครับถ้าคนเราทุกคนมัวแต่เลือกทำเฉพาะสิ่งที่รักเราจะพลาดโอกาสฝึกฝนตัวเองในด้านที่ยังไม่คุ้นเคยหลายคนที่รู้ว่าความยากลำบากเป็นส่วนสำคัญของการรักษาแรงผลักดันในสิ่งที่ชอบจะเข้าใจจุดนี้ได้ดีและไม่หลงกลไปกับคำพูดเหล่านี้คนเก็บตัวยิ่งต้องระวังตัวให้มากเพราะเมื่อเราเจอความยากลำบากเรามักจะท้อและถอยไปซะก่อนเราอาจเชื่อมโยงความลำบากกับสิ่งที่ควรจะเป็นความสุขและลื่นลมจนแพชชั่นหมดสิ้นไปเลยก็ได้จึงขอแนะนำอย่างนี้นะครับแทนที่จะสนใจแค่สิ่งที่เรารักลองคิดถึงศักยภาพในตัวเรากันดีกว่าการพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองหมายถึงการยอมรับการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเพิ่มคุณค่าในตัวเองพอเราเห็นตัวเองเติบโตเราก็จะมีแรงขับเคลื่อนที่ดีมีพลังที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและได้เชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ง่ายขึ้นครับไม่ได้บอกว่าให้เลิกทำสิ่งที่ชอบนะครับหรือสิ่งที่สนใจทำไม่ได้นะครับการเขียนหนังสือวาดรูปถ่ายหนังถ่ายรูปยังสำคัญอยู่เพียงแต่ถ้าคิดในเรื่องของการใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่เราอาจต้องทำมากกว่านั้นเช่นเรียนรู้การโปรโมทงานของตัวเองการพูดคุยกับผู้คนการหาผู้สนับสนุนสิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายใหม่ๆซึ่งทำให้การพัฒนาตัวเองนั้นตื่นเต้นมากขึ้นการเรียนรู้มากขึ้นก็เหมือนได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆข้อสุดท้ายนะครับที่ควรระวังคืออย่าจมอยู่กับอดีตคนเก็บตัวจำนวนมากมีอดีตที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ผ่านมาและไม่ว่าจะอ้างว่ายอมรับความแตกต่างได้มากแค่ไหนคนส่วนใหญ่ก็มักจะไม่เข้าใจและไม่ส่งเสริมคนที่เก็บตัวเท่าที่ควรลองไปถามคนที่เก็บตัวที่เป็นผู้ใหญ่แล้วหลายๆคนนะครับเกือบทุกคนจะบอกว่าตอนเด็กๆใช้ชีวิตยากและรู้สึกเหงาอยู่เสมอจากตัวอย่างของเพื่อนผมคนหนึ่งที่โตมากับโรงเรียนประจำนอนหอรวมกับเพื่อนๆอีกหลายคนเรียนห้องละกว่า30คนขนาดแค่ยกมือตอบในชั้นเรียนยังรู้สึกกดดันเลยครับถึงแม้ว่าจะได้คะแนนเพิ่มก็เถอะจากการตอบช่วงวัยเด็กจึงผ่านไปอย่างยากลำบากแทบไม่มีใครชมเด็กเงียบๆในสมุดพกก็ถูกเขียนซ้ำๆว่าให้พูดมากขึ้นหรือบางทีก็โดนครูดุต่อหน้าทุกคนและยังโดนเพื่อนๆล้ออีกด้วยมันยิ่งทำให้เพื่อนคนนั้นกักขังตัวเองมากขึ้นไปอีกคนเก็บตัวส่วนใหญ่จึงรู้สึกแปลกแยกตอนโตหลายๆคนต้องใช้เวลาปรับตัวกับโลกนี้นานมากกว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางหลายคนไม่ชอบออกไปเจอโลกภายนอกหรือกลัวไปเลยก็มีเพราะไม่อยากย้อนไปเจอความเจ็บปวดเดิมๆซ้ำๆอีกสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่หลายคนเลือกทำคือมัวแต่จมอยู่กับอดีตจนลืมเรื่องดีๆไปแล้วเอาแต่คิดวนเวียนกับความผิดพลาดอยากย้อนเวลากลับไปสู้ในสถานการณ์ต่างๆอยากลุกขึ้นเถียงตอนโดนรังแกอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกคนไปเลยความคิดลบเหล่านี้ทำให้รู้สึกวิตกกังวลอยากเก็บตัวมากกว่าเดิมเข้าไปอีกและยิ่งไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีความสุขเลยแต่หลายๆคนก็สามารถปรับมุมมองเกี่ยวกับตัวเองยอมรับความเป็นคนเก็บตัวและพยายามสำรวจว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้างแล้วก็หัวเราะเยาะไปกับเรื่องน่าอายทั้งหลายในอดีตได้ครับพยายามฝืนมองด้านดีในแง่ร้ายเพื่อให้ความละอายใจมันเริ่มเบาบางลงแม้บางวันจะรู้สึกฝืนๆไปหน่อยก็ตามนะครับเพื่อให้ความทรงจำเก่าๆมันไม่อาจมาทำร้ายตัวเราได้เท่าเมื่อก่อนพยายามมีความสุขสนุกกับสิ่งที่รักและสร้างสรรค์งานที่มีค่าสำหรับคนอื่นนะครับในรายการของเราวันนี้เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการที่เป็นคนชอบอยู่เงียบๆคนเดียวและวิธีการที่เราสามารถจัดการกับความท้าทายที่มาพร้อมกับมันเราได้แนะนำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหาความสมดุลในชีวิตการยอมรับตัวเองและไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆการเข้าใจและรักษาความสุขของตัวเองก็มีความสำคัญมากนะครับพร้อมกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นทุกคนมีส่วนที่พิเศษและมีค่า
และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเติบโตและพัฒนาเราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้ครับวันนี้ผมนิวราชัยขอลาไปก่อนนะครับพบกับเราได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ